ไปดูความเคลื่อนไหวของสวีเดนกันหน่อยนับตั้งแต่เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโตอย่างสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนมกราคมจะเห็นว่าผู้บัญชาการทหารบกของสวีเดนเนี่ยเคยออกมาพูดประเด็นเรื่องหนึ่งว่าประชาชนเนี่ยจำเป็นต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยพอไปดูผลสำรวจความคิดเห็นนะคะที่มีการจัดทำโดย MSB หลังจากที่คำพูดของผู้บัญชาการทหารสวีเดนเนี่ยมีความคิดเห็นแบบนี้ปรากฏว่า1 ใน 3ของผู้ตอบแบบสำรวจมีความกังวลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสงครามเนี่ยอาจจะเป็นไปได้โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเลยว่าเขาจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรล่าสุดนี้นะคะนายเฮร์รี่เซฟผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดวัยเกษียณคนนี้เนี่ยเขาเปิดหลักสูตรการเตรียมความพร้อมด้านวิกฤตมามากกว่า20 ปีกำลังไปสอนเพื่อนบ้านนะบอกว่าคุณจำเป็นต้องมีการเตรียมสต็อกของที่จำเป็นนะถ้าเกิดว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นอย่างเช่นต้องไปเตรียมอาหารกระป๋องเครื่องกรองน้ำพกพาหรือว่ายารักษาโรคแล้วก็เน้นด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยแนะนำให้ทุกครอบครัวต้องมีการกักตุนเสบียงไว้อย่างน้อย10 วันและต้องมีการเตรียมวิทยุแบบไขลานด้วยจะได้รู้ข่าวสารในยามจำเป็นขณะที่ชาร์ลอตต์เพรนตี้กรอตนิสลาผู้อำนวยการสำนักงานฉุกเฉินพลเรือนแห่งสวีเดนนะคะก็บอกว่าทุกคนวันนี้ต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันประเทศแล้วก็ย้ำว่านอกจากจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของข้าวของแล้วเนี่ยคุณต้องมีสุขภาพที่ดีขณะเดียวกันรัฐบาลยังมีการเตรียมอัปเดตคู่มือหากวิกฤตหรือว่าสงครามมาถึงที่เคยถูกส่งให้กับประชาชนชาวสวีเดนเมื่อปี61หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ยกองทัพสวีเดนเองมีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่รัสเซียได้มีการผนวกไครเมียเมื่อปี57แล้วก็สวีเดนเนี่ยเริ่มมีการเกณฑ์ทหารนะคะช่วงปี60มีการเปิดกองทหารรักษาการบนเกาะออกแลนด์ในทะเลบอลติกในปี61แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการใช้จ่ายในการป้องกันหลังจากที่มันมีปฏิบัติการเรื่องของสงครามเกิดขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตเซนแห่งสวีเดนนั้นเดินทางเยือนเบลเยียมเพื่อเข้าร่วมพิธีการเชิญธงชาติสวีเดนขึ้นสู่ยอดเสาของสำนักงานใหญ่นาโต้กลายเป็นสมาชิกของกลุ่มในลำดับที่32อย่างสมบูรณ์โดยธงชาติสวีเดนได้ถูกชักขึ้นไปอยู่ระหว่างธงของประเทศสเปนและทูเคียตามลำดับตัวอักษรทั้งนี้คริสเตเซนและเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ได้มีการออกแถลงความเห็นร่วมกันซึ่งเยนสโตเทนเบิร์กได้บอกว่าหลังจากความเป็นกลางมากกว่า200 ปีสวีเดนก็เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางทหารที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยินดีต้อนรับสู่นาโต้ยินดีอย่างยิ่งที่มีสวีเดนอยู่ที่นี่เยนสโตเทนเบิร์กนั้นกล่าวเพิ่มเติมว่านี่เป็นวันที่ดีสำหรับสวีเดนและเป็นวันที่ดีสำหรับนาโต้และเป็นวันที่ดีสำหรับความมั่นคงและเสถียรภาพทั่วยุโรปรัสเซียไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วว่าประเทศต่างๆในยุโรปต้องการเลือกเส้นทางใดเพราะตอนนี้สวีเดนและฟินแลนด์ได้เลือกเป็นสมาชิกของนาโต้ได้ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นการเข้าเป็นภาคีของสวีเดนแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าประตูของนาโต้ยังคงเปิดอยู่ไม่สามารถปิดมันได้ทุกประเทศมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตนเองเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเริ่มการรุกรานเต็มรูปแบบเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาต้องการให้นาโต้มีพันธมิตรน้อยลงและควบคุมเพื่อนบ้านได้มากขึ้นเขาต้องการทำลายยูเครนในฐานะรัฐอธิปไตยแต่แล้วเขาก็ล้มเหลวด้านคริสเตเซนนั้นก็บอกว่าตอนนี้สวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ความสามัคคีเป็นแสงสว่างการนำทางของสวีเดนซึ่งในฐานะสมาชิกนาโต้จะมีการแบ่งเบาภาระความรับผิดชอบและความเสี่ยงร่วมกับพันธมิตรสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคของเราไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แต่ตอนนี้รัสเซียกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในทวีปยุโรปและก็แอตแลนติกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนี่ก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าสวีเดนนั้นเป็นสมาชิกนาโต้อย่างเป็นทางการแน่นอนครับว่าความหวังหนึ่งของสวีเดนนั่นก็คือการเข้าไปขายอาวุธให้กับชาติสมาชิกนาโต้นั่นเองครับพูดถึงเรื่องของอาวุธนะคะนับตั้งแต่ที่รัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางทหารนะคะทางยูเครนเนี่ยปรากฏว่าพอไปดูตัวเลขเนี่ยสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มเขามีการแถลงการว่าการนำเข้าอาวุธของยุโรปเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นถึง 94% ในช่วงระหว่างปี62ถึงปี66นะคะแล้วก็ยูเครนเนี่ยเป็นผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่อันดับที่4ของโลกหลังจากที่ประเทศในยุโรปอย่างน้อย30แห่งมอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนส่วนเรื่องของการส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกาเองอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามีตัวเลขเนี่ยการส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกาก็เพิ่มขึ้น 17% ด้วยกันนะคะขณะที่การส่งออกอาวุธของรัสเซียนั้นลดลง 53% ถ้าเกิดเทียบในช่วงเวลาเดียวกันจากการเปิดเผยของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเพิ่มบทบาทระดับโลกในการเป็นผู้จัดหาอาวุธซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของนโยบายต่างประเทศด้วยการส่งอาวุธเนี่ยไปยังประเทศต่างๆในจำนวนมาก
มากกว่าการส่งออกในอดีตแล้วก็การส่งมอบอาวุธหลักจากรัสเซียนั้นวันนี้มันมีปริมาณน้อยกว่าก็จะเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่มันต่ำลงไปเรื่อยๆขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะปริมาณการถ่ายโอนอาวุธหลักระหว่างประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเรือรบหลักปืนใหญ่ขีปนาวุธแบบพื้นที่สู่อากาศแล้วก็รถถังก็ลดลงประมาณสัก 3.3% ด้วยกันค่ะครับไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมีการออกมารายงานข่าวนะครับว่าบริษัทคริปโตแห่งหนึ่งนะครับได้มีการโอนอีเธเรียมมูลค่า 1.48 แสนล้านบาทให้กับสมาชิกเครือข่ายค้าอาวุธรัสเซียครับทางด้านคอปเปอร์เทคโนโลยีบริษัทสกุลเงินดิจิตอลแห่งหนึ่งได้โอนสินทรัพย์ดิจิตอลมูลค่าเนี่ยครับ 4.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว 1.48 แสนล้านบาทไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลของโจนาธานซีเมนคอฟชาวรัสเซียซึ่งอายุเพียง 29 ปีนะครับที่ถูกสหรัฐนั้นคว่ำบาตรเพราะต้องสงสัยว่าเป็นสมาชิกเครือข่ายค้าอาวุธรัสเซียนะครับธุรกรรมดังกล่าวถูกค้นพบโดยสำนักข่าวเดอะการ์เดียนและสมาคมนักข่าวสืบสวนนานาชาตินะครับโดยเมนคอฟถูกสหรัฐคว่ำบาตรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 หลังถูกกล่าวหาว่าช่วยเหลือกองทัพรัสเซียในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนโดยเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายซีเมนคอฟซึ่งเป็นเครือข่ายการค้าอาวุธที่นำโดยอีกอร์ซีเมนคอฟพ่อของเขาตามรายงานนั้นระบุนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมปี 2564 คอปเปอร์โอนเงินดิจิตอลมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลที่ถูกระบุว่าเป็นของซีเมนคอฟโดยเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะถูกคว่ำบาตร 19 เดือนแม้ว่าซีเมนคอฟจะยังไม่ได้ถูกคว่ำบาตรเมื่อการทำธุรกรรมเกิดขึ้นแต่สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศกระทรวงการคลังสหรัฐเชื่อว่าเครือข่ายซีเมนคอฟมีความเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบมาพากลมาหลายปีแล้วและก็บอกว่าเครือข่ายซีเมนคอฟนั้นมีส่วนร่วมในข้อตกลงเกี่ยวกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ของรัสเซียและการขายเฮลิคอปเตอร์ในต่างประเทศเช่นเดียวกับความพยายามที่จะจัดหาอาวุธให้กับประเทศในแอฟริกาไม่มีการระบุว่าคอปเปอร์ฝ่าฝืนมาตรการการคว่ำบาตรหรือว่ากฎระเบียบอื่นใดในเวลาที่ทำธุรกรรมอย่างไรก็ตามการเปิดเผยดังกล่าวทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากสกุลเงินดิจิตอลทั้งการไม่เปิดเผยตัวตนหรือว่าการควบคุมระบบการเงินที่ถูกดูหละหลวมและขาดการตรวจสอบด้านคอปเปอร์ออกแถลงการนะครับว่าบริษัทได้ให้ความสำคัญกับปฏิบัติการตามข้อกำหนดกฎหมายและข้อบังคับอย่างจริงจังและได้ปฏิบัติตามมาตรฐานกำกับดูแลเกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงข้อห้ามการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในอังกฤษแต่ไม่มีการชี้แจงความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับตัวซีเมนคอฟนะครับนี่ก็เป็นรายงานความเคลื่อนไหวนะครับว่ามีการใช้ช่องทางของอีเธเรียมนั้นเนี่ยครับในการนำไปสู่เรื่องของการค้าอาวุธสงครามครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะคะเพราะว่าจากการรายงานของสำนักงานโครงการร่วม F-35 มีการประกาศรับรองค่ะให้เครื่องบิน F-35A เนี่ยสามารถติดตั้งระเบิดนิวเคลียร์รุ่น B61.12 นะคะซึ่งจะทำให้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติการสงครามแบบเต็มรูปแบบคือจะเป็นรูปแบบปกติหรือว่าจะเป็นสงครามนิวเคลียร์เองก็ตามก็กลายเป็นว่า F-35A นั้นเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 รุ่นแรกที่สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ขณะที่โฆษกนะคะมีการชี้ว่าเรื่องของการรับรอง F-35A นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนาโต้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มศักยภาพด้านกำลังทหารที่มันจะเพิ่มขึ้นปกป้องสหรัฐอเมริกาเนี่ยจากพันธมิตรที่มาคุกคามภัยนิวเคลียร์แต่ว่าการรับรองการประกาศนี้เนี่ยจำกัดแค่เฉพาะเครื่องบินรบ F-35A เท่านั้นไม่ได้รวมถึง F-35B แล้วก็ F-35C นะคะขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกายังมีการอนุญาตให้เครื่องบิน V-22 Osprey เนี่ยสามารถที่ทำการกลับมาทำการบินได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการระงับการใช้งานไปเมื่อเดือนธันวาคมนะคะเนื่องจากว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไปตกอยู่นอกชายฝั่งญี่ปุ่นและณวันนี้เองเนี่ยยังไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นหรือว่าสาเหตุที่มันตกเนี่ยเป็นเพราะอะไรค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ